สวัสดีครับผมเบียร์ก็อดซิลล่าเดอะเลเจนด์ออฟคิงนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับบ้านเกิดของก็อดซิลล่าแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้พาทุกคนจะไปเดินกันที่ภูเขาไฟฟูจินะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวนะครับไปนอนอยู่ที่โรงแรมเกรเซอรี่นะครับหรือที่เรียกง่ายๆว่าโรงแรมก็อดซิลล่านะครับเพราะว่ามันมีหัวก็อดซิลล่าตั้งอยู่ข้างบนนะครับเป็นจุดเด่นอยู่ที่ชินจูกุเลยนะครับซึ่งห้องที่ผมไปพักเนี่ยเป็นห้องพิเศษนะครับที่เขาเรียกว่าห้องก็อดซิลล่ารูมคือทั้งห้องเนี่ยจะตกแต่งโดยก็อดซิลล่าทั้งห้องเลยแล้วก็ทั้งโรงแรมเนี่ยมีอยู่ห้องเดียวด้วยนะครับซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันทุกซอกทุกมุมในห้องเลยว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นกันด้วยพื้นที่ในบริเวณของชั้นล็อบบี้นะครับถ้าผมจะไม่ผิดคือชั้น8นะครับซึ่งเราจะได้เจอกับฉากไดโอรามาขนาดใหญ่นะครับมาจากหนังเรื่องก็อดซิลล่าปะทะเมกาก็อดซิลล่านะครับฉายเมื่อปี 2002 นะครับซึ่งเป็นฉากไดโอรามาที่ใหญ่มากๆนะครับคืออย่างที่ทุกคนเห็นในภาพเลยนะครับผมเข้าใจว่าชุดยางนี่คือมาจากชุดยางจริงที่เขาใช้ถ่ายทำในภาพยนตร์นะครับแล้วก็มีการเสริมเติมแต่งนะครับอย่างที่คุณเห็นมันจะมีเหมือนก้อนระเบิดนะครับอยู่ที่หน้าอกของก็อดซิลล่าด้วยเสริมสร้างทำให้มันดูมีชีวิตมากๆนะครับแล้วก็เมกาก็อดซิลล่าเนี่ยหรือที่เรียกว่าคีริวเนี่ยครับตรงหน้าอกถูกเปิดออกนะครับแบบที่เราเห็นในหนังมันเหมือนจะทำท่าโจมตีอะไรอย่างนั้นเลยนะครับเรียกว่าถ่ายทอดบรรยากาศในหนังออกมาได้ดีมากๆนะครับถ้าก็อดซิลล่าเมื่อกี้มันมีฟองระเบิดเนี่ยหน้าอกมันเปิดออกมันก็ทำให้มันดูมีชีวิตจริงๆขึ้นมานะครับทำให้เรายืนดูไดโอรามานี่รู้สึกเหมือนดูฉากในหนังเลยนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นรายละเอียดนะครับใบหน้าของคีริวสวยมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นก็คือฉากที่มันอยู่ล้อมรอบพวกมันเนี่ยก็จะเป็นฉากที่จำลองเมืองนะครับที่กำลังพังทลายนะครับมีรถมีตึกนะครับมีแสงไฟมีเคนนะครับมีเคนก่อสร้างเรียกว่าเป็นดีเทลในระดับที่เรียกว่าผมว่ามันเหมือนน่าจะถ่ายหนังได้เลยนะดูรายละเอียดเนี่ยมีต้นไม้มีตึกนะครับเรียกว่าเหมือนกับถ้าเราเอาวางมุมกล้องหันหน้าเข้าฉากไดโอรามาเนี่ยก็จะสามารถได้ฉากแบบในหนังเลยนะครับแล้วก็เนี่ยในรายละเอียดของตึกก็ยังมีตึกที่เปิดไฟด้วยนะครับโอ้โหเรียกว่ารายละเอียดมากๆก็เรียกว่าเป็นการโหมโรงก่อนเข้าห้องก็อดซิลล่ารูมได้ดีมากๆเลยพอผมถูกต้อนรับแบบนี้นี่ผมยิ่งรู้สึกคึกคักแล้วก็อยากจะเห็นมากกว่านี้แล้วนะครับแล้วก็ข้างๆไดโอรามานะครับก็จะมีการจัดแสดงดิสเพย์นะครับทำให้เห็นประวัติผลงานที่ผ่านมานะครับทั้งหมดที่โตโฮสร้างมันจะถึงปัจจุบันนะครับซึ่งก็คือไล่มาตั้งแต่ยุคโชวะนะครับเฮเซมิเลเนียมนะครับแล้วก็มายุคสมัยใหม่ที่เขาเรียกว่ายุคเรวะนะครับแล้วผมก็สังเกตเห็นว่าเขาจะนับเฉพาะหนังที่โตโฮสร้างนะครับแล้วก็ไล่มาจนถึงเรื่องล่าสุดก็คือ Godzilla Minus One นะครับเรียกว่าฉายเห็นประวัติศาสตร์นะครับเรียกว่า70 ปีนะครับที่ผ่านพ้นมาของ Godzilla ทำให้เห็นบอร์ดยาวๆแบบนี้เลยเอาละครับเดี๋ยวเราจะเตรียมขึ้นไปบนห้องก็อดซิลล่ารูมนะครับเรามีคีย์การ์ดเรามีซองใส่คีย์การ์ดสวยๆแบบนี้นะครับแต่ผมก็พบว่าโอ้โหเขาเล่นเรากันตั้งแต่หน้าลิฟต์เลยอย่างที่ทุกคนเห็นว่าพอเปิดหน้าลิฟต์มาเราเห็นลิฟต์ประตูลิฟต์นะครับทำเป็นลายก็อดซิลล่าไมนัสวันโอ้โหผมเห็นแล้วแบบใจขึ้นโคตรเลยเป็นรูปกรงเล็บจากมือเลยครับที่ให้บรรยากาศเหมือนกันว่ามันสามารถเปิดแหกประตูลิฟต์ออกได้นะครับแล้วผมก็ยังพบความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือข้างในลิฟต์เนี่ยก็ยังมีการติดอาร์ตเวิร์กก็อดซิลล่าไมนัสวันใหญ่ๆแบบที่อย่างที่คุณเห็นอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็ประตูลิฟต์อื่นๆเนี่ยก็ยังมีก็อดซิลล่าจากยุคต่างๆอย่างอันเนี้ยเป็นยุคมิเลเนียมนะครับมาพร้อมกับพื้นหลังสีม่วงสวยๆเลยอีกประตูหนึ่งอันนี้มาจากยุคเฮเซนะครับมาพร้อมกับฉากพื้นหลังที่ดูร้อนแรงนะครับพร้อมกับโลโก้ก็อดซิลล่า70 ปีแล้วก็อันนี้เป็นก็อดซิลล่าตัวแรกนะครับเป็นก็อดซิลล่า1954นะครับจากยุคโชวะแล้วก็พื้นที่บนชั้น30นี้นะครับก็จะมีการจัดแสดงรูปภาพก็อดซิลล่านะครับ
จากภาพยนตร์หนังก็อดซิลล่าภาคเก่าๆนะครับเรียกว่า Godzilla Photo Gallery ดูกันไปด้วยแล้วก็อธิบายไปด้วยนะครับผมอย่างที่คุณเห็นนี่คือมันจะมีการติดตั้งภาพ Godzilla นะครับอยู่บนผนังนะครับผนังของชั้นนะครับซึ่งก็จะมีการไล่เรียงนะครับหนัง Godzilla ภาคเก่าๆนะครับจากยุคโชวะนะครับติดเรียงไปเรื่อยเลยคือชั้น30จริงๆมันมีห้องพักนะครับหลายห้องมากแต่ว่าห้องที่เป็นห้อง Godzilla เนี่ยมันจะมีอยู่ห้องเดียวนะครับที่เหลือมันจะเป็นห้องธรรมดาแล้วก็เขาทำให้ชั้นเนี่ยดูพิเศษไปเลยด้วยการเอารูปหนังก็อดซิลล่าเนี่ยมาไล่ติดให้ทุกคนสามารถเดินดูไล่เรียงได้นะครับเรียกว่าเหมือนเราไล่เรียงประวัติศาสตร์หนังก็อดซิลล่านะครับจากยุคเก่าๆหรือว่าเป็นการเรียกว่าไงเป็นการวอร์มอัพนะครับก่อนที่เราจะเข้าห้องก็อดซิลล่ารูมอีกชั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่งไล่เรียงแบบนี้เลยซึ่งผมก็ให้ทุกคนได้ดูตามจริงเลยคือผมเดินถ่ายนะครับตามแบบจริงๆที่เขาติดตั้งไว้แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าทิศทางที่ผมถ่ายเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วว่ามันน่าจะมีวิธีการดูแบบว่าเดินจากซ้ายไปขวาอะไรที่มันถูกต้องแต่ว่าอันนี้ผมอาจจะเดินแบบว่าผิดทิศนะครับถ้ามันเวียนผิดก็ขออภัยเพราะว่าอย่างอันเนี้ยนะครับผมเดินมาถึงภาค1954เป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆอย่างโอเคเรามาถึงห้องของเราสักทีนะครับหลังจากที่เราแวะดูนั่นดูนี่โอ้โหมามากมายนะครับบางคนอาจจะบ่นว่ายังไม่ถึงห้องสักทีนะครับในสุดเราก็มาถึงห้องก็อดซิลล่ารูมที่มีอยู่ห้องเดียวภายในโรงแรมสักทีนะครับประตูหน้าห้องก็คือเลขห้องก็คือ3020นะครับเผื่อใครอยากเอาไปแทงหวยนะครับละครับพอทันทีที่เราเสียบคีย์การ์ดปุ๊บเนี่ยนะครับไฟก็จะเปิดทำให้เห็นนี่ครับโลโก้ต้อนรับของห้องก็อดซิลล่ารูมนะครับดูหรูหราสวยงามแล้วก็เท่มากๆเลยนะครับผมแล้วพอมองไปด้านขวาเนี่ยเราก็จะเห็นเรียกว่าไงดีจริงๆมันเป็นที่เก็บของนะครับแต่ว่าเขาทำเป็นตึกจำลองนะครับของโรงแรมแห่งนี้นะครับก็โชคดีมากผมไม่ได้เก็บฟุตเทจนะครับหน้าโรงแรมไว้เลยก็ถ่ายอันนี้ซะเลยทำให้เห็นว่าตึกเนี่ยหน้าตามันเป็นประมาณไหนนะครับเนี่ยคุณดูจากอันนี้ได้เลยนะครับหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยพอเรามองพื้นนะครับเราก็จะเห็นภาพเหมือนบรรยากาศมุมสูงของเมืองนะครับที่ถูกทำลายมีกองไฟมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วพอเราไล่สายตาไปนะครับเราก็พบว่ามีก็อดซิลล่ากำลังรอต้อนรับเราอยู่เป็นไฮไลท์แรกในห้องนี้เลยนะครับผมเห็นแล้วผมรู้สึกว้าวมากแล้วก็โดยที่ก็อดซิลล่าเนี่ยตั้งหันมองไปยังทิศทางของตึกโรงแรมด้วยไอ้ตึกจำลองที่เราชี้ให้ดูเมื่อกี้นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งก็คือจะเรียกว่าเซอร์ไพรส์ในทางที่ดีหรือไม่ดีผมพบว่าก็อดซิลล่าตัวนี้คือผมเคยเห็นรูปนิ่งมันมาก่อนแล้วผมก็คิดว่ามันเป็นก็อดซิลล่าทั้งตัวนะแต่ผมกลับมาพบว่าความจริงแล้วเขาปั้นแค่ก็อดซิลล่าแค่ครึ่งตัวแค่นั้นเองแล้วเขาก็ใช้เทคนิคกระจกนะครับฟิปมันกลับทำให้ดูเหมือนเป็นก็อดซิลล่าเต็มตัวแต่ความจริงเลยเนี่ยมันปั้นแค่ครึ่งซี่แค่นั้นเองครับแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับกับดีเทลของเขาทั้งดวงตาดีเทลจากในปากนะครับคือถึงแม้ว่ามันจะเป็นก็อดซิลล่าครึ่งตัวก็จริงแต่ว่ามันก็มีการใส่ใจในรายละเอียดเรียกว่าบ้านเราได้อารมณ์มากเนี่ยดูอย่างลิ้นในช่องปากนะครับ ดูอย่างขานะครับจริงๆมันก็เป็นขาข้างเดียวขาอีกข้างนึงนี่เป็นขาจากภาพสะท้อนในกระจกนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับในฝีมือการปั้นของเขาแล้วก็มันให้อารมณ์ความคลาสสิกนะครับ
ด้านหลังนะครับแล้วก็คีบหลังนะครับก็ทำไว้เรียกว่าเหมือนกับหั่นครึ่งมาซีกเดียวนะครับแล้วก็หางก็อดซิลล่าเองนะครับก็เรียกว่าเขาเอาไปวางในตำแหน่งที่เหมือนกับให้อารมณ์ว่าหางมันโผล่ท่ามกลางหมู่ตึกนะครับซึ่งหางเนี่ยก็ใช้เทคนิคเดียวกับตัวก็อดซิลล่าก็คือมันไม่ได้มาเต็มๆนะครับมันใช้วิธีการแบบว่าทำหลอกตาเรานะครับจากมุมมองหนึ่งนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันก็เป็นหางแบบเหมือนไม่ได้ครบอะไรเรียกว่ามันเป็นก็อดซิลล่าครึ่งตัวนะครับแต่ว่าก็เป็นครึ่งตัวที่เซอร์ไพรส์ในทางที่ดีเลยกันแล้วก็เป็นการจัดวางที่ชาญฉลาดดีนะครับในการทำให้เห็นก็อดซิลล่าแค่ครึ่งเดียวแล้วจริงๆเนี่ยตรงนั้นแล้วผมว่ามันเป็นกระจกแต่งตัวซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นการตกแต่งที่เข้าท่าดีเหมือนกันนะครับมาถึงอีกจุดไฮไลท์ของห้องนี้นะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นไฮไลท์ใหญ่ที่สุดของห้องนี้เลยนะครับก็คือหัวกะโหลกก็อดซิลล่านะครับตั้งอยู่ในตู้กระจกอย่างดีนะครับเหมือนตู้กระจกที่เขาไว้ใส่แอนนาเบลอะไรอย่างนั้นเลยนะครับหัวกะโหลกก็อดซิลล่านี้นะครับมาจากหนังเรื่องก็อดซิลล่าปะทะเดสโทรยานะครับภาคปี1995มันเป็นหัวกะโหลกที่ไว้ใช้ถ่ายทำในฉากที่เราจะได้เห็นก็อดซิลล่าเนี่ยกำลังละลายตายไปนะครับซึ่งเทคนิคการถ่ายทำจากที่ผมแกะจากป้ายเนี่ยเขาบอกว่าเขาหล่อหัวกะโหลกก็อดซิลล่านี้มานะครับแล้วก็เคลือบมันด้วยขี้ผึ้งนะครับแล้วก็ทำให้มันละลายค่อยๆละลายแล้วก็ใช้วิธีการถ่ายทำ time lapse นะครับก็คือเหมือนกับผ่านเวลาแล้วก็ไปเร่งสปีดเอานะครับทำให้เห็นหัวก็อดซิลล่าเนี่ยมันก็ค่อยๆละลายลงนะครับจนกระทั่งเห็นกะโหลกข้างในนะครับซึ่งการได้มาเห็นพ็อปเรียกว่าพ็อปชิ้นสำคัญนะครับของการถ่ายทำจากภาพยนตร์ก็อดซิลล่าเรื่องเก่านะครับเป็นก็อดซิลล่าที่มาจากวัยเด็กผมด้วยนะครับภาคนี้ภาค1995ก็อดซิลล่าเบิร์นนิ่งคือภาพจำในยุคสมัยหนึ่งแล้วก็คงจะเป็นภาพจำตลอดไปของใครหลายคนรวมถึงผมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการได้มาในห้องก็อดซิลล่ารูมเนี่ยได้เห็นพ็อปชิ้นนี้นี่ไงผมถือว่าเป็นไฮไลท์ใหญ่มากๆเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยอย่างที่คุณเห็นนะครับการได้เห็นรายละเอียดใกล้ๆนะครับผมถือว่าเหมือนกับเราได้เห็นหัวกะโหลกของก็อดซิลล่าจริงๆเลยเรียกว่าถ้าเรามองคิดกันแบบเบียวๆว่ามันมีชีวิตอยู่จริงๆเนี่ยผมถือว่าไอ้พ็อปชิ้นเนี่ยมันเป็นเหมือนซากของหัวกะโหลกก็อดซิลล่าของจริงนะครับแล้วก็เขาก็เก็บรักษามันเอาไว้นะครับเอาไว้ตู้กระจกอย่างดีนะครับเพื่อให้เราได้สัมผัสประวัติศาสตร์นี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษนะครับที่ผมเห็นในตู้กระจกนี้คือข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นภาพแบ็กกราวด์นะครับที่เป็นรวบรวมสตอรี่บอร์ดผมเข้าใจว่าเป็นสตอรี่บอร์ดนะมาจากหนังก็อดซิลล่าภาคแรกสุดนะครับเมื่อปี1954หนัง1954เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการได้เห็นภาพสตอรี่บอร์ดนี้ผมเลยรู้สึกว่าสเปเชียลมากเขารวบรวมภาพจากหลายๆฉากที่สำคัญอย่างนึงจะเป็นดร.สิริสวานะครับนำออกซิเจนเดสทรอยเออร์นะครับลงไปพิฆาตก็อดซิลล่าใต้น้ำนะครับความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเราได้เห็นก็อดซิลล่าที่อยู่ในสตอรี่บอร์ดนะครับซึ่งด้วยความที่ตอนนั้นผมเข้าใจว่าพวกเขาอ่านบทนะครับเป็นศิลปินเนี่ยอ่านบทแล้วก็วาดภาพขึ้นมาคุยกันเป็นการคุยกับทีมงานก็อดซิลล่าหน้าตาประมาณนี้แต่ว่าทุกคนก็ผมคิดว่าทุกคนยังไม่รู้ว่าก็อดซิลล่ามันหน้าตายังไงกันแน่มันเลยมีการวาดภาพก็อดซิลล่าในแบบต่างๆนะครับจนเราได้เห็นก็อดซิลล่าในรูปร่างที่แตกต่างไปจากหนังนะครับแล้วก็ข้างๆตู้กระจกนะครับก็จะเป็นก็อดซิลล่าโปสเตอร์นะครับคือเป็นผนังนะครับที่ติดภาพโปสเตอร์ก็อดซิลล่านะครับตั้งแต่อดีตนะครับมาจนถึงอัปเดตสุดเลยนะครับที่เขาติดอยู่นี่ก็คือเป็นก็อดซิลล่าปี2004หรือว่าก็อดซิลล่าไฟนอลวอร์นั่นเองคือมันก็เป็นโปสเตอร์แบบที่เราเห็นคล้ายๆกับที่เราเห็นตรงชั้นล็อบบี้นะครับแต่ว่าอันนี้มันมีการคุมโทนสีนะครับเป็นสีเหมือนคล้ายๆกับสีซีเปียเพื่อให้ภาพมันดูเป็นอารมณ์อยู่ในโทนเดียวกันนะครับก็จะได้ความคลาสสิกขึ้นมานิดนึงนะครับ
เรียกว่าขณะที่เรากำลังนอนอยู่นะครับเราก็มองไปที่กำแพงแล้วเราก็เห็นประวัติศาสตร์ก็อดซิลล่าพร้อมกับเป็นหัวกะโหลกของก็อดซิลล่าตั้งอยู่ด้วยไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับที่จะให้ทุกคนได้เห็นก็คือนี่เลยครับตามภาพเลยมันคือมือก็อดซิลล่านะครับมือขนาดยักษ์นะครับที่กำลังอยู่เหนือหัวเรานะครับคือไอ้มือเนี่ยมันจะอยู่ตรงผนังเตียงนอนเราพอดีเลยนะครับมันก็จะให้อารมณ์เหมือนประมาณว่าเรากำลังตกอยู่ในกำมือของก็อดซิลล่านะครับผมเชื่อมโยงแบบนี้ครับทุกคนโรงแรมแห่งนี้มันจะมีหัวก็อดซิลล่ายักษ์ตั้งอยู่เนาะเพราะฉะนั้นผมก็จะคิดไปว่านี่เป็นมือขนาดยักษ์ของก็อดซิลล่าตัวนั้นแหละที่มันกำลังจะพยายามจะยื่นมือทะลุผนังขึ้นมากำลังจะทำลายห้องนอนของเรานะครับผมแล้วก็ด้วยความที่มันไซส์ขนาดยักษ์เนี่ยมันก็เลยให้ความสมจริงนะครับเหมือนประมาณว่าถ้าเราเผชิญหน้ากับมือก็อดซิลล่าก็น่าจะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็งานที่เขาใช้ปั้นเนี่ยผมว่าทำได้ละเอียดมากๆคือมันให้อารมณ์ของผิวหนังก็อดซิลล่าแบบที่เราเห็นในหนังเลยนะครับและนี่ผมก็ยังลองถ่ายแบบในมุมมองแบบนอนอยู่บนเตียงแล้วก็แงนมองนะครับรู้สึกถึงโดนก็อดซิลล่าครอบงำนะครับมันทำให้เห็นรายละเอียดของเล็บนะครับของผิวหนังนะครับของเศษตึกนะครับที่กระจายออกนะครับตามซอกนิ้วมือของมันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆมาถึงอีกไฮไลท์หนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับคือหน้าต่างกระจกนะครับที่มาพร้อมกับลวดลายก็อดซิลล่าและพ้องเพื่อนสัตว์ประหลาดนะครับผมคือที่เราอยู่บนชั้นเนี่ยมันเป็นชั้น30นะครับซึ่งผมเข้าใจว่าเป็นชั้นที่สูงสุดของโรงแรมแล้วทำให้เราได้เห็นวิวทิวทัศน์มุมสูงของเมืองโตเกียวนะครับเป็นบรรยากาศแบบโตเกียวไนท์ที่สวยงามมากนะครับผมเรามาดูใกล้ๆนะครับก็จะเห็นสเปซก็อดซิลล่านะครับก็อดซิลล่านะครับพระเอกของเรานะครับผมพยายามจะถ่ายเห็นชัดๆนะครับว่าแต่ถ้าเห็นไม่ชัดก็ขออภัยนะครับส่วนอันนี้คือมอทรานะครับเหมือนนางกำลังบินอยู่กลางเมืองเลยนะครับแล้วก็นี่เป็นคู่ปรับตลอดกาลนะครับคิงกิโดล่านะครับแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็จะมีลวดลายของตึกด้วยนะครับแล้วนี่ก็คือโตเกียวทาวเวอร์นะครับพร้อมกับหนอนมอทรานะครับที่มาเกาะก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองนะครับผมนี่ก็เป็นหน้าต่างกระจกอีกฟากหนึ่งนะครับผมเราก็จะเห็นลานอนเมกาก็อดซิลล่าแล้วก็ไก่กั้นนะครับผมความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเรามองให้ถูกมุมเนี่ยเราอาจจะพอเทียบสเกลตัวละครเหล่านี้กับสเกลเมืองนะครับผมและนี่ก็คือบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับแต่ผมจะให้ทุกคนเห็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับนี่เลยครับผมเป็นแสงยามเช้านะครับเราก็จะเห็นบรรยากาศภาพที่สวยงามแบบนี้เลยส่วนห้องน้ำนะครับก็มีการตกแต่งเป็นแบบก็อดซิลล่าเช่นกันเรียกว่าไม่ปล่อยให้หลุดธีมก็อดซิลล่าเลยนะครับเป็นสตอรี่บอร์ดนะครับขนาดใหญ่นะครับมาจากหนังเรื่องก็อดซิลล่าปะทะคิงกิโดล่านะครับภาคปี1991ยุคเฮเซนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเราอาจจะอาบน้ำไปนะครับดูสตอรี่บอร์ดเหล่านี้ไปฉากสำคัญจากหนังก็อดซิลล่านี้ไปทำให้คุณรู้สึกอยากอาบน้ำนานขึ้นก็เป็นได้นะครับผมส่วนห้องส้วมนะครับก็ไม่หลุดธีมเช่นกันนะครับผมแต่ว่าห้องนี้มีกลไกเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูนะครับง่ายๆคือเรากดปุ่มสีเขียวนะครับที่อยู่ข้างๆนะครับพอกดปุ๊บเนี่ยความพิเศษก็จะปรากฏขึ้นมาต่อหน้าเรารอบตัวรอบผนังเราเลยนะครับเป็นภาพเรืองแสงเป็นภาพอยู่เหมือนอยู่ในห้องปฏิบัติการอะไรสักอย่างนะครับมองดูดีๆแล้วนะครับเราก็พบว่าอ้าวเหมือนเราอยู่ในยานซูเปอร์ X3 นะครับที่มาจากหนังเรื่องก็อดซิลล่าปะทะเนโธรยานะครับคือมันเป็นยานที่ออกไปต่อสู้กับก็อดซิลล่านั่นเองนะครับแล้วเขาก็เหมือนจำลองว่าเรากำลังอยู่ในห้องอยู่ในยานลำนี้หรือว่าอยู่ในห้องปฏิบัติการอะไรอย่างนั้นแต่ว่าภาพเหล่านี้มันจะไม่ขึ้นภาพนี้ต้องกดปุ่มสีเขียวก่อนภาพเหล่านี้ถึงจะขึ้นมาแล้วภาพเนี่ยมันจะค้างอยู่ไม่นานครับทุกคนพอมันดับไปเนี่ยถ้าเราอยากจะเห็นเนี่ยเราก็ต้องกดปุ่มสีเขียวใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมแต่ว่าความพิเศษก็คือนั่นแหละเหมือนเราอยู่ในปฏิบัติการอยู่ในยานลำนี้นะครับแล้วก็พร้อมทะยานออกไปต่อสู้กับก็อดซิลล่าเลยนะครับ
แล้วก็มาถึงไฮไลท์สุดท้ายของห้องนี้แล้วนะครับผมบนหัวนอนหัวเตียงนะครับจะมีปุ่มสีเขียวนะครับไว้ให้เรากดนะครับเดี๋ยวผมจะกดมันนะครับรอดูสิ่งที่เกิดขึ้นบนจอทีวีนะครับผมจะให้ชมแบบยาวๆเลยเชิญครับผม中継です。渡辺さん。社長中の渡辺です。見てください。東京の街が大変なことになっております。至る所から煙が立ち込めており、状況を把握できません。渡辺さん、何が起きてるんですか？私たちの先、ちょうど新宿付近ですね。何か大きな影が飛んでいますが、正確にはまだわかりません。煙の大きさですか？煙が多く、はっきりと把握できません。แล้วนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับบนจอทีวีนะครับนี่ผมมาพูดสรุปอีกทีนะครับสิ่งที่เราดูไปเมื่อกี้สิ่งที่เกิดขึ้นบนจอทีวีนั่นก็คืออยู่ดีๆมันก็จะมีหนังพิเศษนะครับขึ้นมานะครับเป็นหนังเนื้อหาง่ายๆนะครับเนื้อหาประมาณว่าในเมืองโตเกียวนะครับในแถบชินจูกุเนี่ยมันกำลังจะมีก็อดซิลล่านะครับบุกเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นแล้วบนจอก็จะมีภาพของรายงานของนักข่าวนะครับแล้วก็มีการใช้เทคนิคพิเศษที่ผมเรียกว่าอาจจะหยาบๆนิดนึงนะครับทำให้เห็นหางก็อดซิลล่าบ้างเห็นตัวก็อดซิลล่าบ้างนะครับมันมีความพิเศษตรงที่ว่าระหว่างที่หนังเล่นอยู่เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ครับแสงสีนะครับที่อยู่ตรงหน้าบริเวณทีวีเนี่ยก็จะขึ้นมาพร้อมกับตรงไอ้ก็อดซิลล่านะครับครึ่งตัวที่เราเห็นนั่นแหละมันก็จะมีการเปล่งแสงทั้งตรงคีบหลังนะครับแล้วก็ตรงดวงตาแล้วก็ในช่องปากนะครับพร้อมกับมีเสียงเดินย่ำของก็อดซิลล่าซึ่งสิ่งที่ผมถ่ายคุณดูไม่ได้เลยเนี่ยก็คือเสียงย่ำเท้าของก็อดซิลล่าเนี่ยมาพร้อมกับลูกเล่นบนเตียงนะครับคือบนเตียงเนี่ยมันจะมีการสั่นสะเทือนตามจังหวะเสียงจังหวะเดินของก็อดซิลล่านะครับคือในระหว่างที่เรานอนอยู่บนเตียงเนี่ยนอนดูไอ้หนังสั้นเรื่องเนี้ยระหว่างที่มันมีเสียงก็อดซิลล่าเดินตึมตึมตึมเนี่ยบนเตียงเราก็จะสั่นแบบนั้นตามจังหวะนั้นเลยแล้วมันสั่นแบบสมจริงมากเลยนะให้อารมณ์ก็อดซิลล่ากำลังใกล้เข้ามาในย่านของชินจูกุในโรงแรมที่เราพักอยู่นี้เองนะครับก็เรียกว่าเป็นไฮไลท์ให้อารมณ์เครื่องเล่นอะไรอย่างนั้นเลยซึ่งผมก็กดเล่นมันไปหลายรอบมากเลยนะครับเดี๋ยวผมปิดท้ายด้วยเสียงคำรามก็อดซิลล่าอีกสักทีครับหลัง
จากผมนอนห้องก็อดซิลล่า1 คืนผมก็มาต่ออีก1 คืนกับห้องก็อดซิลล่าวิวรูมนะครับคือมันก็เป็นห้องปกตินะครับแต่ว่ามันมีการตกแต่งเล็กน้อยนะครับอย่างนี้เป็นภาพไคเซอร์กิโดนาที่อยู่ติดอยู่บนผนังเพราะว่าปีนี้เขาจะมาในธีมของกิโดนานะครับอิงกับตามปีมังกรนะครับแต่ว่าไฮไลท์ใหญ่สุดของห้องนี้ก็คือตรงหน้าต่างเราสามารถมองเห็นหัวก็อดซิลล่าอย่างใกล้ชิดแบบนี้เลยคือชั้นเนี้ยเป็นชั้นที่อยู่ใกล้เคียงกับหัวก็อดซิลล่าที่สุดแล้วนะครับในแต่ละห้องเนี่ยจะสามารถมองเห็นหัวก็อดซิลล่าได้อย่างใกล้ชิดนะครับทำให้คุณสามารถนั่งดูมองดูนั่งถ่ายรูปนะครับกับหัวก็อดซิลล่าเนี่ยในแบบที่คนอื่นอาจจะเข้าถึงได้ยากนะครับถ้าคุณไม่ได้เข้าพักห้องก็อดซิลล่าวิวรูมนี้นะครับผมนอกจากเราจะได้พักนะครับอยู่ในห้องที่ตกแต่งโดยก็อดซิลล่าแล้วนะครับห้องก็อดซิลล่ารูมเนี่ยก็ยังมีของที่ระลึกนะครับมอบให้กับคนที่เข้าพักด้วยอย่างผมเนี่ยเข้าพักห้องเนี้ยพร้อมกับแฟนนะครับคือถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยห้องนี้มันเข้าพักได้สูงสุด2 คนผมก็จะได้ชุดของที่ระลึก2 ชุดนะครับผมเรามาดูไฮไลท์เด่นๆกันนะครับผมอย่างอันเนี้ยก็จะเป็นโน้ตแพดนะครับเอาไว้เขียนแกะติดได้แต่ผมก็คงไม่กล้าใช้นะครับผมเป็นหัวก็อดซิลล่าด้วยนะครับใครเห็นจะกล้าใช้ใช่ไหมครับตัวนั้นนี้ก็เป็นกระบอกน้ำนะครับก็มีรูปก็อดซิลล่าติดอยู่มีโลโก้ของโรงแรมนะครับอันนี้นะครับก็เป็นคลิปหนีบนะครับอยู่ในกล่องนะครับที่มีก็อดซิลล่าอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็นี่สังเกตดูนะครับตัวคลิปหนีบเขาจะทำเป็นรูปหัวก็อดซิลล่านั้นด้วยนะครับเหมือนกันนี้ก็ไม่กล้าใช้เช่นกันนะครับส่วนอันนี้นะครับเป็นอีก1ไฮไลท์เลยนะครับเป็นฟิกเกอร์นะครับจากค่ายแคสนะครับค่ายที่ทำงานฉากก็อดซิลล่าเขาก็ทำเป็นรุ่นพิเศษสำหรับโรงแรมนี้โดยเฉพาะนะครับอย่างตัวในภาพเนี่ยนะครับก็จะเป็นก็อดซิลล่านะครับจากยุคเฮเซนะครับมาพร้อมกับฐานวางนะครับซึ่งอันนี้ผมก็แกะนะครับแล้วก็ลองวางแบบง่ายๆนะครับให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างนะครับผมแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่มาจากงานค่ายแคสเช่นกันนะครับแต่ว่าเราเป็นชิ้นพิเศษนะครับที่น่าจะทำให้ผมนึกถึงโรงแรมนี้ได้นะครับก็เพราะว่ามันจำลองนะครับตึกโรงแรมในแบบย่อส่วนนะครับแล้วก็จะมีเจ้าก็อดซิลล่านะครับมาอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับพอเรามาวางบนฐานเนี่ยนะครับจัดเรียงปุ๊บเล็กน้อยเนี่ยนะครับเราก็จะได้ภาพจำลองของก็อดซิลล่าที่กำลังทำลายโรงแรมนี้นะครับพร้อมกับฐานนะครับที่มีคำว่าก็อดซิลล่ารูมนะครับเป็นที่ระลึกชัดเจนนะครับที่ทำให้เราได้ระลึกว่าเราได้มาเที่ยวที่นี่ได้มาพักที่นี่แต่ไฮไลท์ที่สุดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเหรียญทองที่สามารถสลักชื่อนะครับหรือข้อความได้นะครับซึ่งผมก็สลักชื่อระหว่างผมกับแฟนเอาไว้นะครับและนี่ก็คือของภาพรวมที่เราได้รับมาจากห้องก็อดซิลล่ารูมนะครับห้องวิวรูมก็มีของให้มาเหมือนกันนะครับของเล็กน้อยตามภาพนี้เลยและนี้ผมก็จะมาวางนะครับให้ดูเป็นตัวอย่างว่าถ้าเราเข้าห้องพักทั้ง2แบบเราก็จะได้ของประมาณนี้แล้วทั้งหมดนี้นะครับก็คือรีวิวห้องก็อดซิลล่ารูมนะครับที่ผมอยากจะมาตั้งแต่ตอนที่เขาเปิดตัวใหม่ๆแล้วแต่ว่ากว่าผมจะได้มาเนี่ยก็ใช้เวลาหลายปีดังนั้นการมาในห้องก็อดซิลล่ารูมครั้งนี้มันเลยเป็นความฝันที่เป็นจริงอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับเรื่องราคาค่าห้องนะครับรายละเอียดต่างๆผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับคุณลองดูราคาได้เพราะว่าราคาเนี่ยมันจะแปรผันตามช่วงเวลาของเดือนช่วงของเทศกาลอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่สามารถบอกราคาที่แน่นอนได้นะครับแต่เอาเป็นว่าราคาอาจจะแอบแรงนิดหนึ่งนะครับไปญี่ปุ่นครั้งนี้นะครับผมยังได้ไปดูหนัง Godzilla Minus One นะครับที่โรงภาพยนตร์นะครับผมได้ไปดู Godzilla 1995นะครับที่อยู่ภายในโรงหนังฮิบิยะนะครับผมแล้วก็ฮิบิยะเนี่ยผมยังได้เห็นชิน Godzilla นะครับที่ Godzilla Square นะครับผมแล้วก็ยังได้เจอปู่ Godzilla 1954ที่อีเวนต์พิเศษที่หน้าฮิบิยะด้วยนะครับผมทั้งหมดนี้ก็เป็นประสบการณ์นะที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับที่ผมมีกับ Godzilla เสียอย่างเดียวนะครับผมไม่สามารถออกนอกระเบียงไปดูหัว Godzilla ได้นะครับเพราะว่าเขาปิดตรงระเบียงนั้นไว้ชั่วคราวนะครับผม
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปมาจนถึงตอนท้ายนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะสร้างความสนุกให้กับคุณไม่มากก็น้อยนะครับผมแล้วก็ผมก็คาดหวังว่าจะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นใหม่อีกครั้งนะครับจะได้ถ่ายสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับก็อดซิลล่ามาให้คุณดูอีกนะครับหวังว่าจะได้พบกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม